ลำไยลืมปิดน้ำ4เดือนกลับมาจากคอนเสิร์ตเปิดบ้านมาแทบเป็นลมตะไคร้ทั้งบ้านลำไยหายทองคำแทบเป็นลมลืมปิดน้ำ4เดือนกลับมาจากคอนเสิร์ตเปิดบ้านมาทำเอาเข่าอ่อนสภาพเละไม่มีชิ้นดีตะไคร้เต็มบ้านเละทั้งหลังเป็นนักร้องสาวที่ดังเปี้ยงสุดๆแถมร้องเพลงไหนคนก็ร้องตามได้ด้วยทั้งประเทศสำหรับสาวลำไยหายทองคำเจ้าของเพลงผู้สาวขาเลาะที่ทำคนทั้งประเทศร้องได้หมดล่าสุดหลังจากซื้อบ้านใหม่หลังโตหรูหราก็ต้องเจอเรื่องไม่คาดฝันเพราะสาวลำไยลืมปิดน้ำนานถึง4เดือนโดยสาวลำไยเล่าให้ฟังว่าเธอได้ไปออกทัวร์คอนเสิร์ตเป็นเวลา4เดือนกลับมาจึงรู้ว่าลืมปิดน้ำพื้นบ้านนั้นกลายเป็นน้ำและมีตะไคร้เต็มไปหมดเสียเงินทำบ้านใหม่อยู่ไม่น้อยเรียกว่าต้องระวังกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวอย่าลืมกดไลค์และกดซีเฟิร์สของเพจจามและอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก jam.com จ้าเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า